เล่นลูกเลยตอนนี้วิ่งมาถึงจับไม่นะครับทีมงานเข้าแล้ววิ่งออกมาครับวิ่งออกมาลงแล้วลุกแล้วนี่วิ่งเร็วเลยตายแล้วครับพี่น้องครับดูบ้างไฟจะไล่2 ล้านของไทยที่สุด